Good morning and happy Sabbath, everyone. ตอนเช้าแล้วก็สุขสันต์วันสะบาโตทุกคนนะครับ So I am very grateful that I am given this another opportunity to speak before you once more. เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสได้มาแบ่งปันพระคำของพระเจ้าให้กับเราอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับ But my honest emotion right now is I'm not just a little bit, but I'm nervous. แต่โดยตัวข้าพเจ้าเองแล้วตอนนี้ก็คือรู้สึกตื่นเต้นนิดนึงนะครับ But anyway, we praise God also for Pikai's acceptance, final acceptance of Jesus Christ. แต่ว่าเราขอบคุณพระเจ้านะครับที่พี่ไก่นั้นได้ยอมรับพระเยซูที่เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเขานะครับ Welcome to Temporary Church Pikai. ก็ยินดีต้อนรับสู่สมาชิกภาพของบทธรรมดีนะครับพี่ไก่ Welcome to the Seventh-day Adventist family. ยินดีต้อนรับสู่ที่จากเซเว่นเดย์แอดเวนทิสต์นะครับ Okay, so today we will talk about making the most of our time. ก็คือเราจะมาพูดถึงว่าทำสิ่งที่สำคัญที่สุดในเวลาของเรา Specifically from Psalms 90. แล้วก็เราจะมาศึกษาเป็นพิเศษในสดุดีบทที่ 90 Psalms 90 is a prayer of Moses, who is a man of God. ซึ่งในสดุดีบทที่ 90 นี้จะพูดถึงคำอธิษฐานของท่านโมเสสซึ่งเป็นคนของพระเจ้า And as the records say, this is the oldest psalm written by Moses, asking God's wisdom to make the most of his time on this earth. ซึ่งเป็นข้อความที่ท่านโมเสสได้บอกให้พระเจ้านะครับคือพระองค์ทรงเป็นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วก็กระทำชีวิตของเขาให้ดีที่สุดในชีวิตของเขาในโลกนี้ Who among us here haven't heard about Moses? เราในที่นี้ใครบ้างที่ไม่เคยได้ยินเรื่องราวหรือชื่อของโมเสสเลย So as most of us know, if not all, Moses has lived to be 120 years old. ก็คือเรารู้ว่าโมเสสนั้นมีอายุ120 ปี Yes, and at 80, God called him to lead the children of Israel out of Egypt. และในช่วงอายุ80 ปีของเขานั้นพระองค์ทรงเรียกเขาให้เรียกครอบครัวอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์ Moses knew the value of making the most of his time left on earth. โมเสสรู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาต่อจากนี้เขาความเลือกอะไร And he valued God more than the riches of Egypt. และเขาให้คุณค่ากับองค์พระผู้เป็นเจ้ามากกว่าความร่ำรวยในอียิปต์ As we all know, he was living the life of royalty in Egypt. คือเขาควรที่จะมีชีวิตที่อยู่อย่างพระราชาในประเทศอียิปต์ Let us open our Bible to Hebrews chapter 11. ถ้าเราดูในฮีบรูนะครับเปิดไปในพระธรรมฮีบรูบทที่ Verses 24 to 26. 11บทที่11ข้อ24ถึง26 In Hebrews 11, 24 to 26. If you are there, let us ฮีบรู read. บทที่11ข้อ24ถึง26นะครับ Let us read together in English. Hebrews 11 verses 24 to 26. Together by faith, Moses, when he had grown up, refused to be known as the son of Pharaoh's daughter. He chose to be mistreated along with the people of God rather than to enjoy the fleeting pleasures of sin. He regarded his grace for the sake of Christ as of greater value than the treasures of Egypt because he was looking ahead to his reward. Okay, in Thai. โดยความเชื่อโมเสสเติบโตขึ้นก็ปฏิเสธฐานะบุตรของธิดาฟาโรห์เข
เขาเลือกที่จะถูกข่มเหงร่วมกับเหล่าประชากรของพระเจ้าแทนการสำราญเพียงชั่วคราวในบาปเขาถือว่าการยอมเสื่อมเสียเพื่อพระคริสต์อย่างเขาถือว่าการยอมเสื่อมเสียเพื่อพระคริสต์อย่างล้ำค่ายิ่งกว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายของอียิปต์และเขามองไปข้างหน้าถึงวันเด็กของเขา So before we move forward to study about the prayer of Moses in Psalms 19, I invite everybody to please bow down our heads ก่อน for ที่เราจะ prayer. เรียนรู้เกี่ยวกับคำอธิษฐานของท่านโมเสสในสดุดีบทที่90นะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานกันก่อนครับ Our gracious Lord and compassionate loving Father in heaven, as we study your words this very moment, help us, dear God, to have understanding, give us wisdom so that we will be able to not just understand them but be able to apply them in our daily lives. Help us, dear Lord, to make the most of our time and help us to live a life that is according to your divine will all throughout our lives that you have given us. We thank you for everything. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, so let's dig into the prayer of Moses. This won't be long, so we'll just maybe before 12. ครับเราจะมาศึกษาอย่างลึกซึ้งนะครับเกี่ยวกับคำอธิษฐานของโมเสสแต่ว่าแน่นอนว่าจะไม่นานครับ This is just a short message ซึ่ง anyway. เป็นข้อความสั้นๆให้กับเราในเช้านี้ So just like how Moses lived the rest of his life, how can we make most of our time? ครับก็เหมือนกับชีวิตของโมเสสครับที่เขาใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในการใช้ชีวิตอยู่กับพระเจ้าแล้วเราล่ะเราจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ของเราอย่างไรบ้าง Okay, I want to invite you to keep your Bibles open in Psalms chapter 90. อยากจะให้เรานั้นเปิดพระคัมภีร์ไปด้วยกันนะครับในสดุดีบทที่90นะครับ And first, let's read in verses 1 and 2. ให้เราร่วมกันอ่านในข้อที่1และข้อที่2 Moses' prayer started with, Lord, you have been our dwelling place throughout all generations. Before the mountains were born, or you brought forth the whole world from the everlasting to everlasting. You are God. ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงเป็นที่พักพิงของข้าพระองค์ทั้งหลายตลอดชั่วอายุก่อนภูเขาถึงกำเนิดก่อนที่พระองค์จะทรงให้แผ่นดินและโลกเกิดขึ้นพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าตั้งแต่นิรันดร์กาลตลอดชั่วนิรันดร์กาล Okay, so first and foremost, to make the most of our time as Christians, as Moses did, we should อยากจะให้เรานั้นทำเหมือนอย่างท่านโมเสสนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา we should recognize that God is God. เราจะต้องสำนึกอยู่ตลอดเวลาว่าพระองค์พระเจ้านั้นทรงเป็นพระเจ้าอยู่เสมอ Recognize His greatness, เราต้องสำนึกเสมอถึงพระคุณและความรักของพระเจ้า and that He is the creator of everything. และนั่นเป็นเหตุผลว่าพระองค์นั้นทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาล Including our lives, รวมถึงชีวิตของเราแต่ละคนด้วย what we are, อะไรที่เราเป็นอยู่ and of course our time. และเวลาของเราด้วย He is the one who created them. พระองค์นั้นทรงเป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ให้กับเรา So first, we should recognize that God is God. Yes, God is God. สิ่งที่เราจะต้องคิดอยู่เสมอนั่นก็คือว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้า Yes, God is everything, as Kuya James said. God is everything. พระเจ้านั้นทรงเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง Let's move forward. So verses 3, 4, 5, and 6. Let's read them เรามาดู together. พระคัมภีร์ข้อที่3ถึงข้อที่5นะครับ Your turn people back to dust. A 1,000 years in your sight are like a day that has just gone by, or like a watch in the night. Yes, you sweep people away in the sleep of death. They are like the new grass of the morning. In the morning it springs up new, but by evening it is dry and withered. พระองค์ทำให้มนุษย์กลับคืนสู่ทุลีดินโดยกล่าวว่าบรรดาบุตรของมนุษย์เอ๋ยจงคืนสู่ทุลีดินเถิดเพราะพันปีในสายเพศของพระองค์เป็นเหมือนวันเดียวที่เพิ่นผ่านไปหรือเหมือนยาม
ช่วยอย่างเดียวในเวลากลางคืนพระองค์ทรงกว่ามนุษย์ตายในความตายพวกเขาเป็นเหมือนหญ้าเขียวสดในยามเช้า So the next step is we should recognize that our lives are temporary. We are temporary. We are just passers-by in this world. อย่างที่สองที่เราควรจะรู้อยู่ตลอดเวลานั่นก็คือว่าเราเป็นสิ่งที่อนิจจาเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป Dust we came from, and to dust we also return. เรามาจากดินแล้วเราก็จะกลายไปเป็นดินเหมือนเดิม But the most important thing is that we should recognize that God is eternal. แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราความรู้นั่นก็คือว่าพระเจ้านั้นทรงเป็นพระเจ้านิรันดร์การ God is eternal and we are not. พระองค์ทรงเป็นพระเจ้านิรันดร์การแต่ว่าเรานั้นไม่ We have just a temporary time, like we are given temporary time. เรานั้นเป็นเพียงมนุษย์ที่อยู่ในโลกนี้เพียงชั่วคราวหรืออนิจจาเท่านั้น Yes, just like the productive food, we have an expiration date. ก็เหมือนกับผลไม้หรือเปล่าครับ We have expiration. ซึ่งมีวันที่จะหมดอายุไป And of course, when that time comes, we can't escape from it. แต่ว่าถ้าเวลานั้นมาถึงแล้วเราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงมันได้ So yeah, if we recognize that our time is limited, we will do what we can do. เพราะว่าถ้าเรารู้ว่าเรามีเวลาจำกัดหรือมีเวลาหมดอายุเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเราควรจะทำอะไรอยู่ขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ Yes, within that given time. ในขณะที่เรายังมีเวลาอยู่ช่วงเวลาที่เรายังไม่หมดอายุนี้ So the first one, what is it? สิ่งแรกที่เราควรจะทำก็คืออะไรนะครับ Recognize that God ให้ is เรา God. รู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้า And the second one, we should อย่าง recognize ที่สอง that ล่ะเราควรจะรู้ก็คือ yes, our life is temporary, and there's only one that is eternal, which is God. อย่าง We ที่ should สองก็คือชีวิต recognize. ของเรานั้นไม่เที่ยงแท้ชีวิตที่เที่ยงแท้หรือนิรันดร์การนั้นมีเพียงองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น We should recognize that God is eternal. เราต้องรู้ว่าพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้และมีชีวิตตลอดกาล Okay, we are almost done. Next, let's move forward to verses 7, 8, 9 to 12. Let's do up to 12. Oh no, 9. ให้เราอ่านพระคัมภีร์ในข้อที่7ถึงข้อที่9นะครับ We are consumed by your anger and terrified by your indignation. You have set our iniquities before you. Our secret sins is the light of your presence. All our days pass away under your wrath. We finish our years with a moan. Okay, let's continue to 10. Our days may come to 70 years or 80. If our strength endures, yet the best of them are but trouble and sorrow, for they quickly pass and we fly away. Okay. ผมเชื่อว่าเราอ่านตามแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ตามไปเลยนะครับ So 7 to ดูข้อที่7ถึงข้อที่9นะครับ okay, some of the versions says three scores and 10, or four scores and 10. Yeah. So one score is equal to a decade, right? 20. So 3 scores 60 and 10 70. Okay. ครับนี่พูดถึงบางเวอร์ชันที่พูดไม่ค่อยเหมือนกันนะแต่ความหมายก็ใจความสำคัญก็เหมือนกันครับ Okay, so we should recognize that we are sinful. เราต้องเรียนรู้จากข้อพระคัมภีร์นี้ก็คือว่าเราเป็นคนบาป Okay, so and because as we know that the wages of sin is death, of course. Yeah, back to the second one, we are temporary. และเราก็รู้ว่าค่าจ้างของความบาปนั้นคือความตายนะครับ And there is only one that is holy, that is God. และสิ่งเดียวที่
บริสุทธิ์นั่นก็คือพระเจ้า So if we recognize that sin is the reason for all the sorrows, suffering, and death, we should recognize that God is a holy God. ถ้าเรารู้ว่าความบาปเป็นต้นเหตุของทำให้สิ่งชั่วร้ายเกิดขึ้นมา เราก็จะรู้ได้ว่าสิ่งที่บริสุทธิ์นั้นมีเพียงองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่องค์เดียวเท่านั้น And to live a meaningful life, และการที่เราจะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่านั้นอย่างมีความหมายนั้น we should live a life that fear God. เราจะต้องมีชีวิตอยู่อย่างเกรงกลัวยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้า And by fearing God, we have to give Him respect. โดยการที่เรานั้นให้เกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยการยำเกรงพระองค์ And recognize that all the honor belongs to Him alone. และเราจะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นคนที่เป็นเจ้าของนั้นคือองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่เพียงผู้เดียว He deserves our respect. พระองค์นั้นสมควรที่จะได้รับการยอมรับหรือการให้เกียรติกับพระองค์จากเรา Yes, we should recognize that God is holy. เราต้องรู้ว่าพระเจ้านั้นทรงเป็นองค์บริสุทธิ์ So, in verse 12, it says here, ข้อที่12นะครับเราเปิดพระคัมภีร์ไปด้วยกันข้อที่12 teach us to number our days that we may gain a heart of wisdom. ขอทรงสอนข้าพระองค์ทั้งหลายให้นับวันคืนของตนเพื่อจะได้มีจิตใจที่กอบด้วยสติปัญญา So, how? แล้วเราจะต้องทำอย่างไรล่ะ How can we live a life that is meaningful? แล้วเราจะใช้ชีวิตของเราอย่างมีความหมายได้อย่างไร How can we make most of our time? แล้วเราจะใช้เวลาที่เหลือของเราอย่างไร Let's continue reading in verses 13 to 15. ถ้าเราอ่านต่อนะครับในข้อที่13ถึงข้อที่15 Relent, Lord, how long will it be? Have compassion in your servants. Satisfy us in the morning with your unfailing love, that we may sing for joy and be glad all our days. Make us glad for as many days as you have afflicted us, for as many years as we have seen trouble. ครับผมเพื่อเราอ่านตามแล้วนะครับเพื่อจะได้ให้เสียเวลาครับผมก็จะแปลตามที่เขาได้อธิบายให้เราฟังครับ So we should have to have personal relationship with our God. ดูจากข้อพระคัมภีร์เหล่านี้แล้วสิ่งที่เราควรจะมีก็คือเราจะต้องมีเวลาใกล้ชิดกับพระองค์เป็นส่วนตัว Upon doing the first step, second step, the third step, we should also develop a personal relationship with Him. เมื่อเราทำตามขั้นตอนที่เมื่อกี้เราได้กล่าวไปแล้วสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำตามด้วยนั้นก็คือเราจะต้องมีความสัมพันธ์เป็นส่วนตัวกับองค์พระผู้เป็นเจ้า Because the more we get to know God, the more we could recognize His mercy. เพราะว่าในความใกล้ชิดของเรากับพระองค์มากขึ้นเท่าไรเราก็จะรู้ว่าพระองค์เป็นอย่างไร And yes, after realizing that we are sinful and that our lives is temporary, เมื่อเรารู้ว่าเรานั้นเป็นคนบาปและชีวิตของเรานั้นไม่ยั่งยืนแล้ว we won't be sad. We won't be sad and we won't think negatively because if we get to know God and have a personal relationship with Him, we would always know that His grace is sufficient for each one of แล้ว us. เราก็จะไม่รู้สึกกลัวหรือรู้สึกเครียดหรือรู้สึกไม่ดีใจนะครับเพราะเรารู้ว่าพระองค์นั้นทรงเป็นพระเจ้าที่ดีถ้าหากว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับองค์พระผู้เป็นเจ้า How do we develop personal relationship with Him? แล้วเราจะสร้างความสัมพันธ์เป็นส่วนตัวกับองค์พระผู้เป็นเจ้าได้อย่างไร Of course, we would always take time or give time to talk to Him and let Him talk to us. แน่นอนครับเราจะต้องใช้เวลาในการพูดคุยกับพระเจ้าหรือว่าให้พระเจ้ามาพูดคุยกับเรา How does He talk to us? และพระองค์จะกล่าวหรือว่าพูดกับเราได้ How อย่าง can ไร we listen to His voice? และพระองค์จะทรงฟังคำพูดของเราได้อย่างไร We have to study His word. เราจะต้องศึกษาพระคำของพระเจ้านะครับ So, the time spent with God bring us satisfaction. การที่เรานั้นได้ใช้เวลากับพระเจ้าแล้วจะทำให้เรารู้สึกเต็มอิ่ม The true satisfaction and gladness to our soul. จะทำให้เรารู้สึกเต็มเปี่ยมและก็เต็มอิ่มในจิตวิญญาณของเรา It is never temporary. และเราจะไม่ใช่ว่าเป็นเพียงแค่ชั่วคราวหรืออนิจจาอีกต่อไป But it is eternal one. และเราจะมีชีวิตอยู่ต่อไป
Okay, so verse 16 and 17. ให้ We're เรา almost ดู come to ข้อ an end. 16 แล้วก็ข้อ 17 นะครับ May your deeds be shown to your servants, your splendor to their children. May the favor of the Lord our God rest on us. Establish the work of our hands for us. Yes, establish the work of our hands. ข้อ 16 ข้อ 17 นะครับ Okay, so as we develop relationship with God, recognizing God's เมื่อเราสร้างความสัมพันธ์ God's ส่วนตัว godliness, กับพระเจ้าและเรารู้ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่แสนดีแค่ไหนแล้ว His nature, ปณิสัยของพระองค์ that He is an eternal God. ว่าพระเจ้านั้นทรงเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้และมีชีวิตอยู่ตลอดกาล He is a holy God. เป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์ And then developing a relationship with Him, และก็มีการสร้างความสัมพันธ์กับพระองค์ it should result for us to do and aim for something big. และชีวิตของเราก็จะจบไปด้วยสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ดีงามสิ่งที่ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนถ้าเรามีชีวิตอยู่กับพระองค์ And that is to live according to God's approval. นั่นก็คือสิ่งที่เราจะต้องทำตามสิ่งที่พระองค์นั้นทรงกล่าวไว้ So making God's work our work, ทำสิ่งที่พระองค์ทรงกล่าวไว้นั้นเป็นคำของเรา and our decisions will always be affected, และสิ่งที่เราทำนั้นจะได้รับสิ่งที่ตอบแทน and our mind will always, and our hearts will always follow what God wants และ us. ในความคิดหรือจิตใจของเราก็จะทำตามสิ่งที่พระองค์นั้นทรงอยากจะให้เราทำ Yes, we will always live a life for God. เราจะใช้ชีวิตของเราอย่างสม่ำเสมอเพื่อที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า So, yes, just like Moses did, the rest of his life, he spent his life with God. ก็เหมือนกับท่านโมเสสหรือว่าคุณโมเสสได้ทำในชีวิตหลังจากนั้นเขาใช้ชีวิตทั้งหมดของเขาให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า Every day we are given 18,400 seconds. ในแต่ละวันนะครับเราใช้เวลาไป 18,400 ประมาณ80,000วินาที seconds. 80,000วินาที Yes, but how are we using them? แล้วเราจะใช้เวลาเหล่านี้อย่างไร Do we use each day to live a meaningful life? เราจะใช้ทุกๆวันของเราอยู่อย่างชีวิตอย่างมีความหมายไหม So every day we live a busy life. ในทุกๆวันนั้นเราใช้ชีวิตอย่างยุ่งยากลำบาก We have a lot of things to do and to accomplish. เรามีสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำเพื่อที่จะทำงานของเราให้เสร็จสมบูรณ์ And a lot of distractions are coming our way. และมีสิ่งที่รบกวนกังวลใจของเราเข้ามาในระหว่างทาง Weather, ไม่ว่าอากาศ illnesses, หรือว่า illness, sickness, ความเจ็บป่วย and some other unexpected และสิ่งอื่น circumstances. ที่เข้ามาในชีวิตของเรามีผลต่อชีวิตของเรา And in just a snap, we won't know that our time is over. และเราก็ไม่รู้ว่าเวลาของเรานั้นจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ด้วย So, have we made the most of our time? แล้วเราได้ใช้เวลาที่เหลือของเราอย่างดีเยี่ยมหรือเปล่าอย่ายอดเยี่ยมแล้วหรือยัง I hope the answer would be yes. ข้าพเจ้าเชื่อว่าเราจะตอบว่าใช่เราใช้เวลาของเราอย่างยอดเยี่ยม That is my prayer. และนี่เป็นคำอธิษฐานของข้าพเจ้า Amen. เจ้า